นี่คือหนังสือเกี่ยวกับความสำเร็จส่วนบุคคลที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมาปรัชญาสู่ความมั่งมีและความสำเร็จอันโด่งดังที่สุดตลอดกาลสกัดหลักใหญ่ใจความสำคัญที่ใช้ได้ทันทีนโปเลียนฮิลใช้เวลา 25 ปีศึกษาชีวิตมหาเศรษฐีและคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า 500 คนเพื่อหาคำตอบว่าทำไมพวกเขาจึงประสบความสำเร็จในขณะที่คนอื่นล้มเหลวก่อนค้นพบว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่พลังความคิดถ้าจิตใจรับรู้และเชื่อมั่นสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นจริงได้จงปลูกสร้างจิตใจฝักใฝ่ความสำเร็จให้ตนเองเพื่อจะแปลเปลี่ยนความปรารถนาอันแรงกล้าทุกรูปแบบให้เป็นสิ่งที่ต้องการนอกจากความร่ำรวยทางวัตถุแล้วคุณยังจะร่ำรวยในความสัมพันธ์สถานะทางสังคมและความสุขสงบทางใจอย่างที่ไม่เคยนึกฝันมาก่อนครับ You are listening to Live and Learn Podcastถ้าจิตใจรับรู้และเชื่อสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นจริงได้ประโยคเดียวนี้กลั่นกรองเป็นสูตรความสำเร็จแสนง่ายจนใครๆก็นำไปใช้ได้แต่ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากขนาดที่ว่ามีเพียงคนส่วนน้อยที่นำไปใช้จนประสบความสำเร็จสูตรที่ว่านี้สร้างขึ้นจากปรัชญาความสำเร็จที่อธิบายว่าความปรารถนาของมนุษย์แปลงให้เป็นความจริงที่จับต้องได้อย่างไรเป็นชุดคำสั่งที่ใช้พลังงานแห่งความคิดเพื่อทำให้ความปรารถนานั้นกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้แนวคิดเพียงหนึ่งเดียวนี้เองและประสบความสำเร็จที่สุดของโลกสร้างและรักษาความมั่งมีไว้ได้ทั้งในด้านเงินทองความสัมพันธ์อำนาจความสุขสงบทางใจและสถานะทางสังคมนี่คือหลักการพื้นฐานของโปรแกรมศาสตร์สู่ความสำเร็จของนโปเลียนฮิลและเป็นปรัชญาสู่ความสำเร็จที่ช่วยทำให้ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่สิ้นสุดลงและจากนั้นเป็นต้นมาก็เป็นสูตรสู่ความสำเร็จที่สร้างมหาเศรษฐีผู้คนที่กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมและผู้นำทางความคิดมากกว่าแนวคิดอื่นๆฮิลเกิดปี 1883 ในกระท่อมขนาดห้องนอนเดียวริมแม่น้ำพาวในไวน์เคานตี้รัฐเวอร์จิเนียเขาเริ่มอาชีพนักเขียนตั้งแต่อายุ 13 ปีในตำแหน่งนักข่าวให้กับหนังสือพิมพ์ประจำท้องถิ่นเล็กๆหลายฉบับในปี 1908 ฮิลในวัยหนุ่มเป็นผู้สัมภาษณ์พิเศษในนิตยสารธุรกิจชื่อดังระดับประเทศเขาได้รับมอบหมายให้สัมภาษณ์แอนดรูว์คาร์เนกีเศรษฐีค้าเหล็กรายใหญ่คาร์เนกีเผยความลับที่ช่วยให้เขาทำเงินได้หลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐระหว่างให้สัมภาษณ์เป็นกฎมหัศจรรย์ของจิตใจมนุษย์และหลักจิตวิทยาที่ยังไม่เป็นที่รู้จักและมีพลังอำนาจอย่างไม่น่าเชื่อคาร์เนกีเชื่อว่าควรเผยแพร่สูตรวิเศษนี้ให้ผู้คนที่ไม่มีเวลาหรือต้นทุนอื่นๆที่จะค้นพบด้วยตนเองเขาจึงมอบหมายให้ฮิลใช้เวลา 20 ปีหรือมากกว่านั้นพัฒนาหลักการนี้ให้เป็นปรัชญาความสำเร็จส่วนบุคคลโดยการศึกษาวิจัยที่ไม่มีค่าจ้างให้และคาร์เนกีจะแค่ช่วยให้ฮิลเข้าถึงผู้นำด้านธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกามากกว่า 500 คนเพื่อทดสอบสูตรความสำเร็จของเขาในปี 1937 หลังจากฮิลใช้เวลา 29 ปีศึกษาและเรียบเรียงเขาก็ตีพิมพ์ Think and Grow Rich ที่บอกเล่าถึงหลักการสูตรความสำเร็จ 13 ข้อที่กลายเป็นหัวใจของศาสตร์สู่ความสำเร็จในเวลาต่อมาตั้งแต่หนังสือเล่มนี้วางจำหน่ายก็ขายได้มากกว่า100 ล้านเล่มทั่วโลกและไม่มีงานเขียนด้านการพัฒนาตนเองเล่มไหนจะสร้างผลกระทบอย่างสร้างสรรค์ได้มากเท่า Think and Grow Rich เล่มนี้อีกแล้วครับหนังสือเล่มนี้สรุปใจความสำคัญของข้อเขียนดั้งเดิมจากหนังสือระดับ Masterpiece อย่าง Think and Grow Rich ที่ฮิลเขียนขึ้นในปี 1937 โดยดึงหลักการวิธีการและตัวอย่าง
เพื่อให้ผู้อ่านยุคใหม่ได้รับประโยชน์จากภูมิปัญญาอันปราดเปรื่องจากหนังสือของฮิลได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะยุ่งกับธุรกิจการงานขนาดไหนก็ตามขอให้อ่านไม่เกินวันละบทเพื่อให้ได้ประโยชน์จากภูมิปัญญานี้มากที่สุดค่อยๆย่อยและใช้จินตนาการกับความคิดแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่เมื่อลองทำตามขั้นตอนในหนังสือเล่มนี้อย่างตั้งใจคุณจะได้พบกับความเติบโตและการเคลื่อนที่ไปสู่ฝันที่จะเป็นจริงได้อย่างแน่นอนครับแน่นอนว่าความคิดนั้นจับต้องได้ทั้งยังมีพลังมากเมื่อรวมกับความแน่วแน่ชัดเจนในเป้าหมายความไม่ลดละและความปรารถนาอันร้อนรุ่มที่จะแปลเปลี่ยนเป็นความร่ำรวยหรือวัตถุอื่นๆคุณควรจะรู้จักเรื่องราวชีวิตจริงของเอ็ดวิน ซีบาร์นตั้งแต่ตอนนี้เพราะเขาคือตัวอย่างดีเลิศของคนที่ใช้ความคิดจูงใจตนเองให้ไปสู่เป้าหมายจากนั้นก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทั้งทางการเงินและเรื่องส่วนตัวจากความพยายามนั้นบาร์นค้นพบความจริงที่ว่าคนเราคิดและร่ำรวยได้เขาไม่ได้พบความจริงนี้ในชั่วข้ามคืนแต่ค่อยๆนึกได้เริ่มจากความปรารถนาอันร้อนรุ่มที่จะทำงานร่วมกับนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างทอมัส เอดิสันความปรารถนานี้ไม่เพียงร้อนรุ่มเท่านั้นแต่ยังชัดเจนแน่วแน่ว่าบาร์นอยากทำงานร่วมกับเอดิสันไม่ใช่ทำงานให้เอดิสันบาร์นไปห้องทดลองของเอดิสันและประกาศว่าจะร่วมธุรกิจกับนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้บาร์นไม่ได้เริ่มทำงานในออฟฟิศของเอดิสันเพราะรูปลักษณ์แน่ๆเนื่องจากนั่นไม่ใช่เขาเลยสิ่งสำคัญคือความคิดของเขาต่างหากผ่านไปหลายเดือนดูเหมือนยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่จะทำให้เขาบรรลุเป้าหมายแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งกำลังเกิดขึ้นในใจบาร์นเขาเร่งความปรารถนาที่จะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับเอดิสันให้แรงกล้ามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนักจิตวิทยาพูดไว้ไม่ผิดเลยว่าเมื่อใจคุณพร้อมสำหรับสิ่งใดจริงๆสิ่งนั้นจะปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่างบาร์นพร้อมแล้วที่จะเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับเอดิสันยิ่งกว่านั้นคือเขามุ่งมั่นที่จะอยู่ในสถานะพร้อมเช่นนั้นจนกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการสุดท้ายพันธมิตรทางธุรกิจก็กลายเป็นความจริงและดำเนินนานกว่า30ปีบาร์นสร้างความมั่งคั่งจากเงินที่ได้มาเขายังทำสิ่งสำคัญยิ่งกว่าอีกอย่างสำเร็จนั่นคือการพิสูจน์ว่าคนเราคิดเพื่อสร้างความร่ำรวยได้เราไม่อาจรู้ว่าจำนวนเงินที่บาร์นตั้งไว้ในความปรารถนาดั้งเดิมเป็นเท่าไหร่เขาอาจได้สัก2หรือ3ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาได้มานั่นคือความรู้แจ่มแจ้งว่าความคิดที่จับต้องไม่ได้สามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งที่จับต้องได้เมื่อนำหลักการที่พิสูจน์แล้วนี้ไปใช้คุณต้องการความคิดดีๆเพียงความคิดเดียวเท่านั้นเพื่อไปสู่ความสำเร็จหลักการที่อธิบายในหนังสือเล่มนี้คือวิธีที่ดีที่สุดและได้ผลที่สุดในการสร้างไอเดียที่มีประโยชน์ครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาของหลักการดังกล่าวคุณควรได้รับคำแนะนำที่มีค่าอย่างหนึ่งนั่นคือเมื่อความมั่งคั่งเริ่มมาถึงมันจะถาโถมอย่างรวดเร็วและมากมายจนอาจสงสัยว่าความมั่งคั่งเหล่านี้ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนตลอดเวลาหลายปีที่คุณขาดแคลนเงินทองคำกล่าวนี้ช่างน่าทึ่งและยิ่งน่าคิดเมื่อนึกถึงความเชื่อทั่วไปที่ว่ามีแต่คนทำงานหนักมาอย่างยาวนานเท่านั้นถึงจะพบกับความร่ำรวยได้ความมั่งคั่งเริ่มที่วิธีคิดจุดอ่อนสำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์คือความเคยชินกับคำว่าเป็นไปไม่ได้เรารู้กฎทุกอย่างที่ใช้ไม่ได้ผลเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไม่ได้หนังสือเล่มนี้เขียนสำหรับคนที่กำลังแสวงหาวิธีที่ทำให้ผู้คนร่ำรวยและยินดีทุ่มสุดตัวเพื่อทำตามวิธีนั้นความสำเร็จเป็นของคนที่ใฝ่หาความสำเร็จส่วนความล้มเหลวเป็นของคนที่ปล่อยให้ตัวเองใฝ่หาความล้มเหลวอย่างไม่แยแสวัตถุประสงค์ของหนังสือเล่มนี้คือสอนวิธีเปลี่ยนการใฝ่หาความล้มเหลวเป็นการใฝ่หาความสำเร็จให้กับคนที่ตั้งใจความสำเร็จเป็นของคนที่ใฝ่หาความสำเร็จจุดด้อยอย่างหนึ่งของคนส่วนใหญ่คือ
นิสัยชอบวัดทุกสิ่งและทุกคนด้วยความรู้สึกและความเชื่อของตัวเองบางคนที่กำลังอ่านข้อความนี้เชื่อว่าไม่มีใครคิดและสร้างความมั่งคั่งได้คนเหล่านี้ไม่สามารถคิดถึงความร่ำรวยได้เพราะนิสัยการคิดของเขาจมอยู่กับความยากจนความอยากความทุกข์ความล้มเหลวและความพ่ายแพ้เมื่อวิลเลียมเออร์เนสต์เฮนรีเขียนข้อความเกี่ยวกับดวงชะตาว่าข้าคือเจ้าแห่งดวงชะตาข้าคือกัปตันของวิญญาณข้าเขากำลังพูดถึงความสามารถในการควบคุมโชคชะตาของเราเพราะเรามีอำนาจควบคุมความคิดตัวเองในจักรวาลนี้มีพลังอย่างหนึ่งที่ปรับตัวเองให้เข้ากับความคิดในหัวและมีอิทธิพลกับเราเพื่อเปลี่ยนความคิดของเราให้กลายเป็นความจริงทางกายภาพและตรงกับความคิดนั้นพลังที่ว่านี้ไม่สนเลยว่าความคิดของคุณในตอนนั้นจะเป็นความคิดสร้างสรรค์หรือสร้างความเสียหายโดยจะบันดาลให้เราแปลงความคิดนั้นเป็นความร่ำรวยหรือความยากจนที่จับต้องได้เท่าๆกันสมองของเราเบนเข้าหาความคิดหลักที่เรามีในห้วงความคิดและคนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าแม่เหล็กพวกนี้ดึงดูดพลังงานผู้คนและสถานการณ์ต่างๆในชีวิตที่สอดคล้องกับความคิดหลักให้เข้ามาในชีวิตของเราก่อนจะเก็บเกี่ยวความร่ำรวยมหาศาลเราต้องดึงดูดตัวเองด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะร่ำรวยต้องใฝ่หาเงินจนกระทั่งความปรารถนาในเงินตรานั้นผลักดันให้เราสร้างแผนการที่ชัดเจนเพื่อไปถึงเป้าหมายในตอนที่เอ็ดวินซีบาร์นปีนลงมาจากรถไฟขนส่งสินค้าในเมืองออเรนจ์รัฐนิวเจอร์ซีย์เขาอาจดูเหมือนยาจกจากบ้านนอกแต่ความคิดนั้นเทียบเท่าราชาเลยครับขณะเดินจากรถไฟไปยังออฟฟิศของเอดิสันเขาก็ใช้ความคิดไปด้วยบาร์นมองเห็นตัวเองยืนอยู่ตรงหน้าเอดิสันได้ยินสิ่งที่ตัวเองพูดกับเอดิสันและขอโอกาสทำในสิ่งที่เขาหมกมุ่นเหลือเกินในชีวิตนั่นคือความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ความปรารถนาที่ชัดเจนจะทำให้ความฝันที่คุณทวินหากลายเป็นความจริงความปรารถนาของบาร์นไม่ใช่แค่ความหวังไม่ใช่ความอยากแต่เป็นความปรารถนามากล้นประเด็นสำคัญสุดคือความปรารถนานี้แน่วแน่และชัดเจนความปรารถนานี้ไม่ได้เพิ่งเกิดตอนเขาเดินทางไปพบกับเอดิสันแต่เป็นสิ่งที่บาร์นทวินหาเหนือเรื่องอื่นใดมานานแล้วตอนเขาปรารถนาเรื่องนี้ในช่วงแรกๆนั่นอาจเป็นแค่ความหวังแต่ไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไปหลังจากได้พบกับเอดิสัน 2-3 ปีต่อมาบาร์นยืนขึ้นต่อหน้าเอดิสันอีกครั้งในห้องทำงานเดิมที่เขาพบกับยอดนักประดิษฐ์คนนี้เป็นครั้งแรกคราวนี้ความปรารถนาของเขากลายเป็นความจริงเขาได้ร่วมธุรกิจกับเอดิสันความฝันที่เฝ้าทวินหากลายเป็นความจริงคนที่รู้จักบาร์นอิจฉาเขาเพราะได้รับความโชคดีพวกเขาเห็นบาร์นในวันที่ประสบความสำเร็จโดยไม่คิดจะสืบสาวหาสาเหตุของความสำเร็จนี้เลยบาร์นประสบความสำเร็จได้เพราะเขาเลือกเป้าหมายแน่วแน่ชัดเจนทั้งยังใส่พลังความตั้งใจความทุ่มเทและทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในเป้าหมายนั้นเขาไม่ได้เป็นหุ้นส่วนของเอดิสันตั้งแต่วันแรกที่มาถึงแต่ยินดีและเริ่มงานในตำแหน่งที่ต่ำต้อยที่สุดถ้าการทำเช่นนี้จะสร้างโอกาสให้เขาเข้าใกล้เป้าหมายยิ่งขึ้นแม้เพียงก้าวเดียวก็ตามตัวอย่างน่าทึ่งนี้แสดงพลังของความปรารถนาอันแน่วแน่ชัดเจนบาร์นบรรลุเป้าหมายได้เพราะเขาอยากเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับเอดิสันมากกว่าสิ่งใดในโลกเขาสร้างแผนการที่จะทำให้ได้ตามนั้นและละทิ้งเบื้องหลังทุกอย่างจนหมดสิ้นเขาเชื่อมั่นในความปรารถนาของตัวเองจนกลายเป็นความหมกมุ่นที่ฝังแน่นในใจและกลายเป็นความจริงได้ในที่สุดครับทบทวนประเด็นหลักทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิดไม่ว่าจะเป็นการคิดบวกหรือคิดลบก็ตามความร่ำรวยเริ่มที่วิธีคิดและเป้าหมายแน่วแน่ชัดเจนการเรียนรู้ที่จะควบคุมความคิดมีค่ามากกว่าเงินทองที่จะได้จากความคิดนั้นเสียอีก
ความคิดลบที่บ่อนทำลายจะกลายเป็นความจริงเช่นเดียวกับความคิดที่ดีฉะนั้นจงคิดให้ดีความปรารถนาที่ชัดเจนจะทำให้ความฝันที่คุณทวิตหากลายเป็นความจริง